เอาซุปขี้มันเสมอมันเกลือแกงสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนครับวันนี้มากินมะขามครับมะขามมาจากสวนข้างหลังนี่แหละครับที่ลองกินเหมือนกันนี่กระทะคำพูบอกว่าเนี่ยพระอินเลิศนะครับเจือดๆเหมือนกันลองเบิ่งเมียนกับประเดี๋ยวนัวครับ